ก็น้ำบ้านเขามันไหลเบาอ่ะ บอกแล้วให้ใช้ไฮเออร์เพราะเครื่องซักผ้าของเขาอะถึงแรงดันน้ำจะต่ำน้ำไหลเบาก็ใช้ได้ เครื่องซักผ้าอัตโนมัติไฮเออร์มีระบบวาล์วน้ำเข้าแบบ Power Flow ทำงานได้แม้ในพื้นที่น้ำไหลเบาหรือไหลไม่สม่ำเสมอ มันดีอย่างนี้นี่เอง งั้นฝากด้วยนะ ลบข้อจำกัดยิ้มรับความสบายเครื่องซักผ้าไฮเออร์รุ่น Power Flow ใหม่